นักวิทยาศาสตร์ถูกฆ่าแต่ไม่ตายงานนี้จึงต้องเอาคืนสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นภาค2เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ตที่รอดตายจากภาคแรกอย่างปาฏิหาริย์ทำให้เพตันต้องออกแรงยิ่งกว่าภาคแรกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับจากเหตุการณ์ในภาคแรกเพตันนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นและวิจัยเกี่ยวกับเนื้อเยื่อเพื่อมาทดแทนผิวหนังที่เสียหายได้สำเร็จแต่มันก็อยู่ได้เพียง99นาทีเท่านั้นต่อมาเพตันถูกโรเบิร์ตหัวหน้าแก๊งริเวอร์ฟรอนต์ทำร้ายและทิ้งให้ทรมานอย่างเหี้ยมโหดโรเบิร์ตคิดว่าเพตันตายไปแล้วแต่เปล่าเลยการกระทำของโรเบิร์ตกลับสร้างอสุรกายขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวอสุรกายตนนี้กลับมาเอาคืนโรเบิร์ตอย่างสาสมจนทั้งเขาและลูกน้องหายไปจากโลกตั้งแต่นั้นมาเพตันก็ตัดสินใจเลิกลากับจูลี่แฟนสาวและมีชีวิตอยู่ในความมืดเพียงลำพังมาโดยตลอดที่ผู้คนรู้จักกันในชื่อดาร์กแมนตัดมาที่ปัจจุบันท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักโรเลอร์มาที่คฤหาสน์หลังใหญ่ด้วยความรีบร้อนเอ็ดดี้ออกมารับและรีบพาเข้าไปข้างในมีเตียงผู้ป่วยตั้งอยู่กลางห้องพร้อมผู้คนมากมายรวมถึงหมอหันมาบอกโรเลอร์ว่าคนที่นอนอยู่กำลังจะรู้สึกตัวต่อจากนั้นในเวลาไม่นานร่างที่นอนนิ่งอยู่ก็เริ่มขยับตัวและลุกขึ้นมานั่งได้แบบคนปกติอย่างเหลือเชื่อภาพตัดมาบนท้องถนนยามค่ำคืนแอนนาขับรถหนีโดยมีสตีฟยิงสกัดรถที่กำลังไล่ตามเพราะเขาทั้งสองคนไปฉกกระเป๋าที่มียาและเงินของพวกมันมาการไล่ล่าเป็นไปอย่างดุเดือดสตีฟใช้ระเบิดโยนไปใต้รถของพวกมันเกิดระเบิดขึ้นและทำให้รถพลิกคว่ำหลายตลบทั้งเธอและสตีฟหัวเราะกันด้วยความดีใจและไม่ได้ดูทางซึ่งมีรถขวางอยู่เธอจึงชนเข้าเต็มแรงจนรถพลิกคว่ำหลายตลบเช่นกันสตีฟและแอนนาออกมาจากรถได้สำเร็จในสภาพสาหัสแต่เรื่องก็ยังไม่จบหนึ่งในพวกมันที่รอดชีวิตเดินมาหาทั้งคู่พร้อมกับปืนในมือและยิงสตีฟแบบไม่ต้องพูดอะไรขณะที่จะยิงแอนนาเสียงไซเรนรถตำรวจก็มาถึงพอดีมันจึงไปเอากระเป๋าคืนแล้วรีบหนีไปก่อนที่จะยิงเธอแอนนาร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงที่ดังและมันก็ไปถึงหูของดาร์กแมนหรือเพตันนั่นเองเขามาดักตรงทางที่มันจะต้องวิ่งผ่านแล้วอัดอย่างหนักเมื่อสู้ไม่ได้มันก็ต้องใช้ปืนมันยิงเพตันชุดใหญ่แต่เขายกฝาท่อขึ้นมาบังกระสุนเอาไว้ทันก่อนที่จะเหวี่ยงไปหามันด้วยความหนักของฝาท่อมันถึงกับลุกขึ้นไม่ได้เพตันโยนห่อบรรจุยาออกแล้วเอากระเป๋าที่มีแต่เงินหลบหนีไปในเวลาไม่นานตำรวจและสำนักข่าวต่างๆก็มาถึงที่เกิดเหตุซึ่งก็รวมไปถึงจิลนักข่าวสาวของสตรีทก๊อปปี้เธอมาพร้อมกับแดนที่เป็นตากล้องประจำสายคดีนี้เป็นข่าวใหญ่และเพิ่งเกิดขึ้นสถานีสั่งให้รายงานสดได้เลยจิลมองหาสติงเกอร์ที่เป็นตำรวจใหญ่งานนี้เขาต้องมาแน่ๆสติงเกอร์บอกคดีนี้เป็นการไล่ยิงกันธรรมดาของพวกแก๊งค้ายามีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถส่วนคนที่ตายก็สบายดีไม่มีปัญหาอะไรคนที่รอดเล่าว่ามีชายแปลกหน้ายกฝาท่อคนเดียวแบบชิวๆขึ้นมาบังกระสุนด้วยจิลเก็บปลอกกระสุน AK-47 ได้สติงเกอร์รีบคว้าไปด้วยรอยยิ้มบอกจิลไม่ควรยุ่งกับหลักฐานแล้วก็เดินออกไปจิลรายงานข่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากการไล่ล่ากันของพวกแก๊งค้ายาและเรื่องแบบนี้จะมีไปเรื่อยๆตราบใดที่ยาเสพติดยังมีอยู่เหตุการณ์นี้คนที่เพิ่งฟื้นจากโคม่าอย่างโรเบิร์ตก็นั่งดูอยู่ด้วยเช่นกันโรเบิร์ตแทบจะเป็นปกติทุกอย่างแต่เขายังต้องทานยาอย่างต่อเนื่องเพราะจะมีอาการปวดหัวเป็นระยะหน้าโรเบิร์ตมีรอยแผลเป็นเพียงไม่กี่แห่งที่เพตันฝากเอาไว้เท่านั้นลูกสมุนของเขาชุดใหม่ประกอบไปด้วยโรเลอร์วีดี้เอ็ดดี้และลอยโรเบิร์ตด่าโรเลอร์ทำงานกันได้ห่วยมากตอนที่เขาไม่อยู่ทั้งที่การขายอาวุธในเมืองนี้เขาเคยทำจนผูกขาดเพียงเจ้าเดียวโรเลอร์เถียงเขาทำเต็มที่แล้วแต่ด้วยราคาที่แข่งขันกันจนต่ำเตี้ยเลี่ยดินจากพวกแก๊งเล็กๆเขาจึงทำได้แค่นี้โรเลอร์บอกโรเบิร์ตควรปล่อยวางและปล่อยให้เขากับลูกน้องทำเองแต่โรเบิร์ตยืนยันเขาจะขายอาวุธต่อไปเขาจะเน้นที่คุณภาพโดยไม่มาสนใจเรื่องราคาวิธีของเขาคือการมีโรงงานประกอบปืนเป็นของตัวเองมันจะต้องมีทำเลที่เหมาะแก่การขนส่งห่างไกลผู้คนสักหน่อยพื้นที่ทางใต้ใกล้ทางรถไฟน่าจะเหมาะที่สุดโรเลอร์บอกละแวกนั้นถูกลื้อออกไปตั้งหลายปีแล้วโรเบิร์ตส่งแว่นขยายและชี้ให้ดูที่ตั้งของโรงงานบลิงแมนอิเล็กทริกที่เขาหมายตาเอาไว้สั่งให้โรเลอร์ไปจัดการเอามันมาให้ได้ทำให้เงียบที่สุดใช้ไม้นวมด้วยการเอาเงินฟาดเข้าไปอย่าเพิ่งใช้กำลังเดี๋ยวจะกลายเป็นเป้าสายตาตัดภาพมาที่เพตันตอนนี้เขาไม่ได้ใช้หน้าลุงเลียมอีกแล้วเพราะแกจะต้องไปตามหาลูกสาวที่ถูกจับตัวไปที่ฝรั่งเศสเพตันหน้าใหม่นำกล่องบางอย่างมาที่ท่อระบายน้ำและลงไปสู่ด้านล่างที่เป็นอุโมงค์รถไฟใต้ดินมันพาเข้าไปยังที่แห่งหนึ่งเพตันค้นพบที่นี่และดัดแปลงมันให้เป็นห้องแลบของเขาเมื่อมาถึงคอมพิวเตอร์รายงานระบบทุกอย่างให้เพตันได้ฟัง
เพตันถอดหน้ากากออกแล้วเริ่มลงมือทดลองเหมือนเดิมสแกนรูปผสมสารสร้างเนื้อเยื่อขึ้นโครงโฮโลกราฟิกหลอมหน้ากากแล้วก็รอเวลาเมื่อครบ99นาทีทุกอย่างก็เหมือนเดิมเขายังไม่สามารถทำให้หน้ากากก้าวข้าม99นาทีไปได้โดยที่ไม่สลายตัวจากนั้นเพตันมาที่ไปรษณีย์เพื่อเช็คล็อกเกอร์ว่ามีจดหมายมาถึงเขาหรือไม่ระหว่างนั่งเช็คเอกสารมีบอลลูกหนึ่งตกมาใส่ในหน้าหนังสือที่ถูกบอลกระแทกเพตันได้พบบทความหนึ่งของดร.เดวิดผู้ประดิษฐ์ผิวหนังโพลิเมอร์ทนต่อแสงสว่างซึ่งก็บังเอิญจริงๆห้องทดลองของเดวิดนั้นตั้งอยู่ที่โรงงานบลิงแมนเพราะเขาเป็นเจ้าของมันเป็นที่เดียวกันกับที่โรเบิร์ตต้องการจะเอามาสร้างเป็นโรงงานผลิตปืนวันนี้โรเลอร์มากับเอ็ดดี้เพื่อขอซื้อตึกแต่เดวิดไม่ต้องการที่จะขายโรเลอร์จึงเริ่มพูดจาข่มขู่และเดินเข้ามาใกล้มีเสียงดังขึ้นด้านหลังถามว่ามีปัญหาอะไรกันเมื่อหันไปดูเห็นเพตันโรเลอร์จึงทิ้งนามบัตรให้แล้วก็รีบกลับไปเพตันมาที่นี่เพราะได้อ่านเจอเรื่องการสร้างผิวหนังที่เดวิดกำลังทำเดวิดแปลกใจมีไม่กี่คนนักที่สนใจจะอ่านมันเพตันบอกเขาก็กำลังวิจัยเรื่องนี้และก็เจอปัญหาแบบเดียวกันคือการไม่คงทนต่อแสง UV เขาจึงลองสรุปข้อมูลใส่ดิสก์มาให้เพื่อเดวิดอยากจะศึกษาซึ่งเดวิดก็รับดิสก์ไปโดยที่ไม่ลังเลวันต่อมาบนดาดฟ้าของตึกสูงโรเบิร์ตออกกำลังกายด้วยการไดฟ์กอล์ฟซึ่งเป็นการตีแบบไม่สนใจว่ามันจะไปตกที่ไหนโดยมีลูกน้องของโรเลอร์ที่แปลพักคอยตามประจบวันนี้โรเบิร์ตเรียกโรเลอร์มาพบทันทีที่มาถึงโรเลอร์รายงานเรื่องไปขอซื้อที่แต่เดวิดไม่ยอมขายให้วันนี้โรเบิร์ตมีเรื่องพูดมากกว่านั้นเขารู้เรื่องโรเลอร์แอบกิน 5% จากการส่งยาไปต่างประเทศในทุกๆเดือนตลอดช่วงเวลาเกือบ3 ปีที่เขากำลังนอนโคม่าซึ่งมันเป็นมูลค่าหลายล้านอยู่พร้อมส่งหัวไม้3เข้าไปที่ปากโรเลอร์จนล้มลงริ้วล้อพยุงโรเลอร์ในสภาพฟันแหว่งเลือดกลบปากขึ้นมาโรเลอร์อ้างว่าเขากำลังจะบอกเรื่องเปิดบัญชีไว้ที่เกาะเคแมนพอดีแต่โรเบิร์ตไม่ฟังเขาสั่งจับโรเลอร์ใส่รถกอล์ฟรัดเข็มขัดจนแน่นแล้วปล่อยให้บินจากชั้นบนสุดลงสู่ชั้นล่างจนแหลกไปทั้งคนทั้งรถภาพตัดมาณสถานที่คุมขังนักโทษวิกลจริตดร.เฮดนักโทษอัจฉริยะบ่นเรื่องอาหารที่น่าเบื่อกับผู้คุมที่นำอาหารมาให้เขาเบื่อเนื้อบดมากมีเสียงระเบิดดังขึ้นและกลุ่มคนพร้อมปืนกลบุกเข้ามาจัดการกับผู้คุมแล้วพาด็อกเตอร์หนีดร.เฮดถูกพามาที่บ้านของโรเบิร์ตเขาได้กินอาหารหลากหลายอย่างที่ต้องการวายเวอร์ไม่อั้นโรเบิร์ตจำได้ตอนดร.เฮดถูกจับเรื่องการสร้างเครื่องย้ายมนุษย์รวมถึงอาวุธลำแสงย่อยสลายที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงโรเบิร์ตกำลังจะสร้างอาวุธชิ้นใหม่ถ้าด็อกเตอร์มาร่วมมือด้วยก็จะรวยไปด้วยกันด็อกเตอร์บอกการสร้างอาวุธแบบนั้นต้องมีแหล่งพลังงานที่มหาศาลโรเบิร์ตขอให้เรื่องพลังงานเป็นหน้าที่ของเขาถ้าด็อกเตอร์สนใจก็จะได้เหล่าน้องๆนี้คอยดูแลวันนี้ที่โรงงานบลิงแมนลอรี่ผู้เป็นน้องสาวมาเยี่ยมเดวิดและเพตันก็มาที่นี่ด้วยลอรี่มาแนะนำตัวกับเพตันก่อนจะกลับออกไปเดวิดเล่าให้ฟังที่นี่เป็นของพ่อเขามันเคยเป็นที่วิจัยเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์มาก่อนพ่อเพิ่งเสียไปเมื่อ3 ปีที่แล้วเดวิดรู้สึกผูกพันกับที่นี่เขาอยากเก็บรักษามันเอาไว้ให้นานที่สุดที่นี่มีเครื่องปั่นไฟที่พอใช้ได้สำหรับเมืองเล็กๆ1 เมืองเดวิดฝันอยากให้ที่นี่เป็นแหล่งรวมตัวของเหล่านักวิทยาศาสตร์เขาได้ดูข้อมูลที่เพตันให้มาแล้วและเขาเองก็มีบางอย่างจะอวดเช่นกันข้อมูลที่เพตันให้มาเหมือนผลงานของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เขาเคยอ่านสูตรที่เพตันเขียนมามันไม่ได้ผลเดวิดเลยเปลี่ยนค่าอะตอมไปในทางลบทำให้มันกลับด้านปรากฏว่ามันสามารถคงตัวอยู่ได้ถึง173 นาทีเพตันหยิบชิ้นงานมาดูด้วยความดีใจและชื่นชมในความเก่งของเดวิดชวนเพตันเป็นหุ้นส่วนเพื่อทำวิจัยต่อไปให้ดีขึ้นเพตันไม่รอช้าเขาตอบตกลงแต่โดยดีนาฬิกาเตือนว่าตอนนี้98 นาทีแล้วเพตันจึงรีบขอตัวกลับโดยไม่ย้ำเรื่องการเป็นหุ้นส่วนกันเพตันกลับถึงแลบด้วยอารมณ์ดีเขาเล่นกับเจ้าแมวตุ้มเม้งอย่างมีความสุขแต่ทุกอย่างก็ต้องสะดุดเมื่อได้ยินจิลผู้สื่อข่าวสตรีทก๊อปปี้รายงานว่ามีการฆาตกรรมชายชื่อโรเลอร์ที่เป็นอาชญากรรมตัวพ่อในพื้นที่อาณาจักรของโรเบิร์ตดูแลนผู้ที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะกลับมาแล้วเมื่อเพตันเห็นรูปโรเลอร์คู่กับโรเบิร์ตเขาจำได้ว่าเคยเจอที่โรงงานของเดวิดฉะนั้นโรเลอร์คงจะเป็นลูกน้องของโรเบิร์ตทำให้เขาเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของเดวิดเขารีบเอารถออกมุ่งหน้าไปที่โรงงานบลิงแมนด้วยความรีบร้อนเดวิดยังคงทำการทดลองเนื้อเยื่อต่อไปโดยที่ไม่รู้ข่าวอะไรการทดลองของเขาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วก็มีชายแปลกหน้ามาหาถึงที่โรเบิร์ตพร้อมกับพวกบุกเข้ามาประชิดตัวถึงในแลบเดวิดถูกต่อยจนหงายท้องโรเบิร์ตไม่รอช้าบอกเหตุผลในการมาของเขาต้องการซื้อโรงงานแห่งนี้เพราะฉะนั้นเซ็นเอกสารที่เตรียมมาให้แค่นี้เรื่องก็จบเดวิดยืนยันเขาไม่เคยคิดจะขายแต่โรเบิร์ตมีแผน2เสมอคราวนี้เขาจึงพาอีวานมาด้วย
เดวิดกลับไปที่โต๊ะทำงานหยิบปืนเลเซอร์มาถือไว้นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่พ่อเขาเคยคิดค้นและเดวิดก็เอามาสานต่อเขายิงไป1 นัดลำแสงสีแดงวิ่งผ่านพวกโรเบิร์ตไปมันสร้างความเสียหายได้อย่างน่ากลัวแต่แล้วปืนที่เดวิดถืออยู่ก็หมดฤทธิ์เพราะอีวานดึงปลั๊กออกปืนนี้อยู่ในขั้นทดลองมันจึงต้องใช้ไฟฟ้าแบบต่อตรงเมื่อไม่มีไฟฟ้าปืนก็เหมือนท่อนซุงเท่านั้นเดวิดถูกพวกมันอัดอย่างหนักอีวานเป็นคนที่โหดมากเขาอัดเดวิดเหมือนไม่ใช่คนเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเดวิดเหมือนเป็นยากระตุ้นให้อะดรีนาลีนของเขาล้นทะลักโรเบิร์ตดึงซิก้าออกมาสูบเอาที่ตัดออกมาและคงเหมือนทุกครั้งโรเบิร์ตมักจะตัดนิ้วของเหยื่อเพื่อเอาไปเข้าคอลเลกชันเมื่อเพตันมาถึงทุกอย่างที่นี่ก็มีแต่ความเงียบไฟฟ้าและอุปกรณ์ทุกอย่างมืดสนิทร่างของเดวิดนอนจมกองเลือดอยู่หนำซ้ำนิ้วของเดวิดยังถูกตัดไปด้วยเพตันแน่ใจแล้วว่าโรเบิร์ตยังมีชีวิตอยู่และความชั่วร้ายก็ยังคงเดิมมันทำให้เขาโมโหมากแขนเก่ายังไม่หายแขนใหม่ก็มาเพิ่มตัดภาพมาที่ท่าเรืออัลเฟรดนักประดิษฐ์อาวุธกำลังจะทำการทดลองงานชิ้นใหม่ของเขาปืนที่อัลเฟรดทำขึ้นลักษณะคล้ายๆของเดวิดที่ต้องต่อระบบไฟฟ้าผ่านปลั๊กแต่มันดูแข็งแรงกว่าอัลเฟรดเปิดสวิตช์ชาร์จไฟเมื่อรอจนเต็มแล้วเขาก็ยิงลำแสงพุ่งออกจากปลายกระบอกออกไปเป็นวิถีโค้งเข้าสู่เป้าหมายอย่างสมบูรณ์มันสร้างความตกตะลึงให้ทุกคนที่ได้เห็นปืนเลเซอร์ของเดวิดพุ่งเป็นลำแสงตรงทำลายได้เป็นจุดๆแต่ปืนของอัลเฟรดเป็นปืนลำแสงที่มีโมเลกุลของไฟฟ้าจำนวนมากเมื่อกระทบเป้าหมายก็แตกกระจายออกสร้างความเสียหายได้มากกว่าแต่ถึงอย่างไรอาวุธชนิดนี้ก็ต้องการพลังงานที่มากกว่านี้ซึ่งโรเบิร์ตก็มีแผนรองรับเอาไว้แล้วเขาติดต่ออีวานอดีตสายลับรัสเซียที่มีแท่งพลังงานพลูโตเนียมอยู่ในมือมันเคยเป็นเชื้อเพลิงสำหรับจรวดของสหภาพโซเวียตและเป็นพลังงานสำหรับดาวเทียมสอดแนมแต่ละแท่งผลิตพลังงานได้ถึง450กิกะวัตต์และมีความเสถียรในการใช้งานอัลเฟรดขอเวลา1 อาทิตย์สำหรับการสร้างอาวุธต้นแบบที่สมบูรณ์เช้าวันต่อมาเพตันแอบเข้าไปในโรงงานที่ตอนนี้มีป้ายอินเตอร์ซิตี้ติดอยู่สภาพความเสียหายที่ไม่เหลืออะไรทำให้เขารู้สึกเศร้าใจมากเพตันเก็บดิสก์ของเขาหยิบรูปถ่ายของเดวิดขึ้นมาดูเขาคงทรมานอย่างมากก่อนจะสิ้นใจลอรี่เดินเข้ามาถามว่าเพตันมาทำอะไรที่นี่และไล่เขาอย่างเกลี้ยกล่อมเพตันเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียเขาจึงกลับออกไปที่สำนักข่าว Copy Street หลังจากแดนกลับไปแล้วบ๊อบเข้ามาคุยกับจิลเรื่องเสนอข่าวของโรเลอร์มากไปจิลควรเสนอข่าวอื่นบ้างไม่ใช่มาขุดคุยเรื่องของคนที่ตายไปแล้วถ้าจิลยังอยากอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องพัฒนามากกว่านี้และลดทิฐิลงแล้วบ๊อบก็ออกไปแต่คนที่มาต่อจากนี้ทำให้จิลต้องตื่นตัวอีกครั้งแม้เธอจะไม่เคยรู้จักเพราะเขาคือเพตันมาที่นี่เพื่อขอร้องให้จิลสืบเรื่องโรเบิร์ตว่ายังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่บริษัทที่ซื้อโรงงานเป็นของใครและบอกจุดสำคัญของคดีในการฆาตกรรมที่โรงงานบลิงแมนผู้ชายถูกตัดนิ้วนั่นคือลายเซ็นของโรเบิร์ตเขาจะทำแบบนี้กับเหยื่อทุกคนจากนั้นเพตันก็กลับไปโดยเขาจะติดต่อกลับมาที่จิลเองสัญชาตญาณนักข่าวของจิลเมื่อมีคนมาสะกิดทำให้ตอมอยากรู้ทำงานเธอจึงเริ่มสืบทันทีวันนี้มีคนมาพบโรเบิร์ตเขาคือเพอร์กินผู้ที่อยากปราบเหล่าคนชั่วให้หมดไปจากประเทศอัลเฟรดบอกอนุภาพของปืนที่ใช้พลังงานพลูโตเนียมคาร์ไบด์มันยิงไกลถึง3 กิโลเมตรเป้าหมายจะสลายไปแบบไม่เหลือซากแต่มีข้อแม้ว่าห้ามใช้ในอาคารเพราะอนุภาพของมันรุนแรงมากราคาปืนรุ่นแรก$5 ล้านไม่รวมแบตเตอรี่ล็อตแรก20 กระบอกรับของได้สุดสัปดาห์นี้ก่อนวันหวยออกเพอร์กินผู้รักชาติตอบตกลงด้วยความพอใจก่อนที่จะเดินทางกลับเมื่อเพอร์กินกลับไปแล้วอัลเฟรดบอกโรเบิร์ตคิดให้ดีเพอร์กินซื้อปืนไปปราบพวกคนชั่วแล้วแบบนี้พวกเราจะไม่เดือดร้อนหรือโรเบิร์ตยิ้มแล้วตอบอย่างอารมณ์ดีเพอร์กินจะใช้ปืนที่ขายให้ไปปราบอาชญากรอื่นทั้งหมดก็เท่ากับว่าช่วยโรเบิร์ตลดจำนวนคู่แข่งและสุดท้ายก็จะเหลือเขาเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นหลังจากใช้ไป2 อาทิตย์แบตเตอรี่ก็จะเสื่อมสภาพถึงตอนนั้นเราก็ใช้ปืนล็อตที่2เข้าควบคุมทุกอย่างเพื่อขยายธุรกิจได้สะดวกฮ่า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 โรเบิร์ตไม่ได้หัวเราะผมหัวเราะเองในงานศพของเดวิดที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าซึ่งเพตันก็มาด้วยระหว่างที่กำลังคุยกันเอ็ดดี้ก็เข้ามาและแสดงความเสียใจมันเอารถมารับลอรี่ไปส่งที่บ้านซึ่งลอรี่ก็ซึ้งใจในน้ำใจของบริษัทอินเตอร์ซิตี้เธอตกลงจะไปเซ็นสัญญาขายโรงงานแทนเดวิดที่ตายไปเพตันจำได้ว่าเคยเจอเอ็ดดี้ที่โรงงานเขาจึงตามถ่ายรูปเอ็ดดี้ทุกอิริยาบถจิลมาที่ย่านไชน่าทาวน์เพื่อพบเพตันตามที่เขานัดมันใช่อย่างที่เพตันคิดจริงๆโรเลอร์เป็นผู้บริหารอินเตอร์ซิตี้ซึ่งเจ้าของก็คือโรเบิร์ตดูแลนเมื่อได้ข้อมูลแล้วเพตันก็กลับโดยที่จิลยังไม่รู้แม้แต่ชื่อของเขาแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอจิลเก็บแก้วของเพตันลงกระเป๋าด้วยรอยยิ้มเพตันมาที่คลับเปื้องผ้าที่ลอรี่ทำงานอยู่
เพตันพยายามอธิบายว่าคนชื่อโรเบิร์ตมาที่โรงงานเพื่อขอซื้อเมื่อเดวิดไม่ขายพวกมันจึงฆ่าเขาคนชื่อโรเบิร์ตตัดนิ้วเดวิดด้วยที่ตัดซิก้าลอรี่ถามหาหลักฐานทำให้เพตันถึงกับอึ้งไปลอรี่คิดว่าบริษัทนี้มีน้ำใจต่อเธอคอยช่วยเหลือเรื่องงานศพและเรื่องต่างๆเธอไม่มีวันเชื่อเรื่องที่เพตันบอกในวันพรุ่งนี้เธอก็จะไปเซ็นสัญญาตอนเช้าเพตันมาที่ไปรษณีย์เพื่อเช็คจดหมายจิลตามมาถึงที่นี่เธอใช้ลายนิ้วมือบนแก้วเพื่อหาตัวแต่ลายนิ้วมือของเพตันมันไม่มีปรากฏเธอตามมาและสงสัยว่านี่คือเพตันในโลงศพของเขาไม่มีร่างและไม่มีใครเคยเห็นเพตันจึงระเบิดอารมณ์ออกมาเขาอยากฆ่าโรเบิร์ตมันทำลายทุกอย่างของเขาไปจิลบอกเรื่องมีคนแอบขนแร่พลูโตเนียมเข้าในเมืองและเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนอัลเฟรดนักประดิษฐ์อาวุธก็ถูกชิงตัวไปจากเรือนจำถ้าเรื่องนี้จิลอ่านออกอากาศในคืนนี้โรเบิร์ตจบเหแน่เพตันสั่งห้ามไม่ให้ทำแต่จิลไม่สนในตอนออกอากาศจิลพูดเรื่องโรเบิร์ตอาจจะยังไม่ตายเขาอาจจะกลับมาเธอจะรายงานข่าวนี้เป็นซีรีส์ในทุกๆวันเพื่อขุดคุยวงการเจ้าพ่อหลังจบรายงานข่าวเพตันก็มาดักรอที่ด้านนอกและบอกจิลกำลังทำผิดอย่างมหันต์ข่าวนี้โรเบิร์ตต้องเห็นแน่ๆและจิลอาจตกอยู่ในอันตรายเพตันส่งจิลขึ้นรถก่อนกลับจิลบอกเธอชอบใบหน้านี้ของเขาแล้วก็ยิ้มให้ทันทีที่จิลสตาร์ทเครื่องระเบิดลูกใหญ่ก็เกิดขึ้นไฟไหม้รถทั้งคันซึ่งจิลก็ไม่รอดจากเหตุการณ์นี้และก็มีรถคันหนึ่งขับหนีไปอย่างรวดเร็วเพตันกลับมาที่แลบแล้วสร้างใบหน้าเอ็ดดี้ขึ้นนั่งฟังเทปที่อัดมาและเรียนเสียงจนเหมือนในที่สุดตอนเช้าที่ตึกอินเตอร์ซิตี้เอ็ดดี้ออกจากห้องน้ำก็มีคนเตือนให้ลูดซิปเมื่อเงยหน้าขึ้นมาเขาก็แทบช็อกเพตันจับเอ็ดดี้ยกขึ้นด้วยมือข้างเดียวเหวี่ยงเขาเข้าไปในส้วมทำให้เอ็ดดี้หัวกระแทกจนสลบแล้วเพตันในร่างเอ็ดดี้ก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาในออฟฟิศแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนพอดีลอยรีบมาตามเพราะวันนี้มีประชุมเอ็ดดี้มีท่าทางแปลกๆแต่ก็ยังไม่มีใครเอะใจและแล้วโรเบิร์ตก็มาถึงเพตันพุ่งเข้าใส่ทันทีที่เห็นหน้าทั้งคู่กอดปล้ำกันโรเบิร์ตกระชากหน้ากากเพตันออกเผยให้เห็นใบหน้าที่มีแผลเวอะหวะไปทั่วมีเสียงเคาะโต๊ะพร้อมเสียงเรียกเอ็ดดี้เพตันจึงได้สติเมื่อกี้เขาแค่นึกไปเท่านั้นโรเบิร์ตถามเรื่องความพร้อมเอ็ดดี้ตอบไปแบบเลี่ยงๆว่ากำลังใกล้จะเสร็จแล้วลอรี่ก็เดินเข้ามาเพื่อเซ็นสัญญาโรเบิร์ตแนะนำตัวว่าเขาคือโรเบิร์ตเจ้าของบริษัทนี้แค่เพียงเซ็นชื่อเช็ค1 ล้านก็จะเป็นของลอรี่พร้อมกับหยิบซิก้าขึ้นมาใช้ที่ตัดก้นเพื่อจะสูบลอรี่มีท่าทางแปลกไปหลังจากรู้ชื่อและเห็นที่ตัดซิก้ามันเหมือนที่เพตันเคยบอกเธอลอรี่ตัดสินใจไม่ขายตึกแล้วก็ขอตัวกลับท่ามกลางความงงของทั้งโต๊ะประชุมโรเบิร์ตสั่งเอ็ดดี้และลอยไปลากตัวลอรี่มาให้ได้เขาต้องการลายเซ็นของเธอเมื่อลงมาถึงด้านล่างสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือเอ็ดดี้กำลังช่วยลอรี่เรียกรถและพยายามให้เธอหนีไปในขณะที่เอ็ดดี้ตัวจริงเพิ่งได้สติและกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำเขาถูกโรเบิร์ตกระชากด้วยความโมโหแต่สิ่งที่ทำให้เอ็ดดี้ตกใจกว่าคือการได้เห็นตัวเองอยู่นอกตึกกับลอรี่โรเบิร์ตวิ่งออกมานอกตึกจนได้เห็นชัดๆและสบตากันเขาจำได้เลยว่านี่คือเพตันคนที่ทำให้เขาต้องนอนโคม่าเกือบ3 ปีโรเบิร์ตสั่งลูกน้องตามลอรี่ส่วนเขาจะตามล่าเพตันด้วยตัวเองนั่นจึงทำให้เกิดความวุ่นวายบนท้องถนนมีการไล่ยิงไปทั่วเอ็ดดี้และเอ็ดดี้วิ่งขนาบรถของลอรี่ทั้ง2 ด้านลอรี่ตัดสินใจสั่งให้จอดเพื่อรับเขาขึ้นรถแต่เธอตัดสินใจผิดพลาดเพราะนี่คือเอ็ดดี้ตัวจริงมันจึงใช้ปืนจี้และลากเธอลงจากรถในที่สุดลอรี่ก็ถูกโรเบิร์ตคุมตัวเอาไว้และนั่นก็ทำให้เขารู้ตัวแล้วว่ากำลังโดนศัตรูเก่าตามรังควานโรเบิร์ตกลับมาที่โรงงานซึ่งอัลเฟรดกำลังเร่งพัฒนาแบตเตอรี่พลูโตเนียมโรเบิร์ตเช็คใบหน้าคนรอบข้างด้วยการดึงหน้าของทุกคนเพตันอาจจะเหมือนใครก็ได้แม้แต่เขาวิลลี่ซุกซนโดยการจับปลายแบตทั้ง2 ข้างเขาจึงถูกพลังของมันสังหารต่อหน้าของทุกคนโรเบิร์ตลงมาห้องด้านล่างที่ลอรี่ถูกจับขังไว้เขารู้ว่าเพตันจะต้องมาช่วยแน่ๆเขาจะทำให้ที่นี่เป็นกับดักทางด้านเพตันเขากลับมาที่แลบและครั้งนี้เขาไม่ได้สร้างใบหน้าแต่กำลังสร้างยาที่โรเบิร์ตต้องกินเป็นประจำขึ้นมาใช่แล้วมันคือยาพิษอีวานมารับรถของโรเบิร์ตที่เอามาซ่อมอีวานเกือบช็อกเมื่อเจอช่างที่หน้าเหมือนเขาเป๊ะแล้วอีวานก็หลับไปเพราะฤทธิ์หมัดเพตันในร่างอีวานเช็คใบหน้าแล้วขับรถโรเบิร์ตกลับมาที่โรงงานโรเบิร์ตมองด้วยความระแวงเพตันในร่างอีวานดึงปืนออกมาทำให้ทุกคนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกเพตันยิงไปที่กระจกรถให้ดูว่าเขามาช้าเพราะเอารถไปใส่กระจกกันกระสุนให้พร้อมติดตั้งเกราะเคฟลาร์รอบคันยางกันตะปูใต้ท้องกันระเบิดทำให้โรเบิร์ตพอใจมากและแล้วเพอร์กินก็มาถึงพร้อมกระเป๋าใส่เงิน$100 ล้านสำหรับปืนลำแสง20 กระบอกจากนั้นการสาธิตของอัลเฟรดก็เริ่มขึ้นถังน้ำมันขนาดใหญ่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวมันสร้างความพอใจให้กับเพอร์กินเป็นอย่างมาก
ทั้งหมดร่วมกันดื่มฉลองแต่เพอร์กินสงสัยถ้าใช้กับคนจะเป็นเช่นไรโรเบิร์ตสั่งเอาตัวลอรี่มาเป็นเป้าทดลองอาการปวดหัวของโรเบิร์ตกำเริบอีกครั้งเอ็ดดี้ส่งยาให้แต่อีวานก็ส่งให้เช่นกันทำให้เกิดเดดแอร์ขึ้นชั่วขณะโรเบิร์ตเลือกยาจากอีวานไปกินในขณะที่ลอยก็นำตัวลอรี่มาพอดีโรเบิร์ตสั่งให้อีวานใช้ปืนลำแสงยิงลอรี่แต่แล้วโรเบิร์ตก็ปวดท้องอย่างแรงจนยืนไม่อยู่อีวานและเอ็ดดี้เข้าประคองจะพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลมีรถคันหนึ่งขับพุ่งชนเข้ามาในโรงงานและคนที่ลงมาก็คืออีวานโรเบิร์ตลุกขึ้นพร้อมปืนจ่อที่เพตันบวนยาใส่หน้าบอกเขาไม่เคยให้อีวานพกยาอีวานตัวจริงกระชากหน้ากากอีวานปลอมออกจนได้เห็นใบหน้าของเพตันในสภาพปกติเพตันถูกใส่กุญแจมือยืนรวมกับลอรี่โรเบิร์ตสั่งตัดนิ้วลอรี่1 นิ้วส่วนของเพตันให้ตัดทั้งหมดในขณะที่ปืนลำแสงก็เริ่มชาร์จพลังเพตันเริ่มคลองสติและบังคับตัวเองไม่ได้ลอรี่พยายามเรียกเพตันด้วยความกลัวนิ้วของเธอกำลังจะถูกเอ็ดดี้ตัดแล้วความโกรธก็ระเบิดออกมาจากเพตันเขากระชากกุญแจมือจนขาดจับเอ็ดดี้เหวี่ยงไปหาโรเบิร์ตที่ถือปืนลำแสงอยู่จนล้มปืนถูกยิงออกไปแบบไร้จุดหมายทุกคนต่างพากันหลบปืนสร้างความเสียหายไปทั่วโรเบิร์ตพาลอรี่หลบตรงรถที่เขาเพิ่งติดตั้งชุดเกราะมามันช่วยกันกระสุนได้ลอรี่รู้แล้วว่าเพตันคอยช่วยเธอมาตลอดจากนั้นเพตันออกไปวิ่งล่อทุกคนไปรอบๆโรงงานเพอร์กินสั่งลูกน้องขนเงินกลับและเอาปืนลำแสงไปด้วยแต่ถูกอัลเฟรดยิงจนตายและอัลเฟรดก็ถูกลูกน้องของเพอร์กินยิงจนตายเช่นเดียวกันในโรงงานมีประกายไฟจากความเสียหายเพตันโหนสลิงไปรอบโรงงานก่อนที่จะหายตัวไปซึ่งมันก็ทำให้วายร้ายทุกคนต้องแยกกันตามหาลอยโดนจัดการก่อนเป็นคนแรกแล้วเพตันใช้ร่างของลอยเรียกเอ็ดดี้ขึ้นมาบอกเรื่องที่เอ็ดดี้ฆ่าเดวิดแล้วเตะหน้าหงายตกลงกระแทกพื้นตายตามไปอีกคนอีวานก็ถูกอีวานเข้าโจมตีทั้งคู่ปลุกปล้ำกันโรเบิร์ตเล็งปืนลำแสงไปที่ทั้งคู่และบอกว่าอีวานตัวจริงใส่สะโพกเทียมเพราะถูกระเบิดจากการไปรบทั้งสองอีวานต่างแย่งกันที่จะเป็นตัวจริงโรเบิร์ตตัดสินใจยิงหนึ่งในอีวานร่างทั้งล่างหายไปทันทีเหลือเพียงเหล็กที่เป็นสะโพกเทียมตกที่พื้นโรเบิร์ตเข้ามากระชากหน้ากากเพตันออกเหลือแต่หน้าเหวอะหวะโรเบิร์ตชาร์จไฟให้เต็มเขาพร้อมส่งเพตันกลายร่างเป็นเท่าฐานมีเสียงปืนดังขึ้นลอรี่มาช่วยเพตันเข้าแย่งปืนที่ตอนนี้มันสาดลำแสงไปทั่วแต่เมื่อใช้นานเกินไปมันก็ระเบิดเพตันและโรเบิร์ตกระเด็นไปคนละทิศละทางโรเบิร์ตหยิบปืนลำแสงไล่อีกครั้งแต่มันก็กลายเป็นท่อนซุงไปแล้วเพราะแบตเตอรี่อยู่กับเพตันโรเบิร์ตจับลอรี่เป็นตัวประกันหนีไปขึ้นรถเพตันทำอะไรไม่ได้แน่ๆพอรถคันนี้หุ้มเกราะไปแล้วทั้งคันเขาเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อจะหนีแต่เพตันยืนขวางหน้าพร้อมบางอย่างในมือรถหยุดโดยที่โรเบิร์ตไม่ได้เหยียบเบรกลอรี่ได้โอกาสเธอรีบลงจากรถทันทีเพตันดัดแปลงรถคันนี้ให้กลายเป็นรถบังคับวิทยุเมื่อตอนเขาไปที่อู่ก่อนอีวานจะไปเอารถนั่นเองเพตันบังคับรถเดินหน้าถอยหลังหลายครั้งพร้อมหัวเราะออกมาอย่างสะใจเก๊กของรถถูกเปิดออกทำให้โรเบิร์ตเห็นระเบิดที่มัดรวมกันหลายอันแล้วมันก็ระเบิดลูกใหญ่ไฟลุกท่วมและในครั้งนี้ก็ทำให้โรเบิร์ตตายไปจริงๆลอรี่กล่าวขอบคุณเพตันที่ช่วยเธอเอาไว้แล้วเพตันก็หายไปข่าวทีวีรายงานเรื่องการถูกฆาตกรรมของจิลเธอเป็นนักข่าวที่เก่งและกำลังขุดคุยเรื่องอาชญากรรมตัวพ่อโรเบิร์ตดูแลนแล้วหนังก็จบลงครับก็จบไปนะครับดักแมนภาค 2หนังเรื่องนี้ถูกลดสเปคลงมาเพื่อทำเป็น DVD เท่านั้นเราจึงไม่ได้เห็นฉากอลังการเหมือนภาคแรกเพราะด้วยงบที่จำกัดแต่ก็สามารถคว้าคะแนนจาก IMDb ไปได้ 5.1 และจากเว็บมะเขือเผา 40% สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ